สวัสดีเลย1 2 3สวัสดีครับเป้ยนะครับในเรื่องรับบทเป็นหลุยครับสวัสดีครับอัลฟานะครับผมในเรื่องรับบทเป็นแดเนียลครับของเป้ยน่าจะเป็นพาร์ทของแบบอาชีพแล้วกันครับเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าตำรวจเนี่ยค่อนข้างไกลตัวเองมากเลยครับเป้ยก็เลยรู้สึกว่าเป้ยต้องเวิร์กแล้วก็ทำการบ้านในพาร์ทนี้ค่อนข้างเยอะครับที่จะแบบเข้าถึงความเป็นตำรวจให้ได้ครับครับตัวแดเนียลก็จริงๆจะเป็นเรื่องของคาแรคเตอร์ละกันคาแรคเตอร์ของแดเนียลมันค่อนข้างที่จะคอนทราสต์กับตัวเองมากๆเพราะว่าตัวแดเนียลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่พูดเก่งเป็นคนที่แสดงออกทางความรู้สึกแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบผงผางอาจจะแบบดูเจ้าชู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดจะชอบฟังมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นการบ้านที่ค่อนข้างหนักที่เราจะต้องไปเวิร์กกับมันตอนก่อนถ่ายซีรีส์ครับคือตัวหลุยเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องความรู้สึกคือหลุยอ่ะชอบบอกว่าแบบตัวเองเนี่ยไม่ชอบเขาแบบไม่รักเขาไม่เป็นห่วงเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าการกระทำทั้งหมดของหลุยก็คือมันเป็นห่วงเขามันแบบรักเขานั่นแหละจริงๆคือไม่ได้โกหกแค่แดเนียลด้วยโกหกตัวเองด้วยตัวแดเนียลก็คล้ายๆกับตัวหลุยเองเพราะว่าตัวแดเนียลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ต้องแบกรับอะไรไว้ค่อนข้างเยอะเขาจะมีสิ่งที่เขาจะต้องแบบเก็บไว้ต้องแบบปิดบังคนอื่นไม่บอกความจริงคนอื่นแม้กระทั่งหลุยเองก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาจะต้องไปเป็นสายลับในแก๊งค้ายาเขาก็เลยต้องปกปิดความจริงทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นคือเขาเรียกว่าอะไรทำให้แบบเราปฏิบัติหน้าที่ได้ภารกิจสำเร็จทำภารกิจให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราจะต้องโกหกคนที่เรารู้สึกดีด้วยคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเป็นการโกหกที่แบบไม่ใช่คำพูดแต่ว่าเป็นการกระทำมากกว่าเป็นสิ่งที่ตัวแดเนียลแสดงออกไปมากกว่าครับฉากในเรื่องเหรอคืออันนี้มีฉากหนึ่งที่แบบป๊อปขึ้นมาในใจไว้เลยก็คือฉากที่หลุยส์กับแดเนียลเนี่ยนั่งดูดาวด้วยกันครับผมซีนนั้นจำได้เลยว่าเป็นซีนสุดท้ายของวันแล้วก็เป็นซีนที่ทุกคนเพิ่งแบบคิดขึ้นมาว่าเราไปนั่งบนหลังคาดีกว่าหมายถึงว่าแบบเราไปนั่งบนดาดฟ้าดีกว่าแล้วก็ทุกคนก็ทีมงานก็ไปหาบันไดหาอะไรไม่ให้เราแบบปีนขึ้นไปมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากครับเพราะว่าซีนนั้นเหมือนหลุยส์กับแดเนียลเนี่ยเขาล้ำลึกความหลังด้วยกันแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเป็นแบบดาวสวยๆนั่งบนดาดฟ้าลมเย็นๆเลยครับผมรู้สึกว่าฟินมากแล้วก็อยากเห็นแล้วว่าฉากเนี้ยตอนออกมาเป็นในซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นยังไงตัวเองก็จริงๆชอบซีนนั้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยภาพด้วยมูดด้วยอะไรทุกอย่างตอนนั้นตอนถ่ายคือมันแบบมันดีมากๆใช่แต่ว่าก็มีอีกฉากหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือจะเป็นซีนที่ตัวแดเนียลเนี่ยไปตามจีบหลุยไปตามจีบตามแบบร้านขายของชำหรือว่าเวลาหลุยไปไหนอะไรเงี้ยแดเนียลจะไปตามจีบเป็นฟีลแบบว่าป๊อปปี้เลิฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมรู้สึกว่าตัวซีรีส์มันมีความแบบดุเดือดความแบบบ้าระห่ำของตัวซีรีส์เองอยู่แล้วแต่ว่าพอมันมีซีนนี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยมันดูกลมกล่อมมากขึ้นเนาะมันดูมีซีนน่ารักกุ๊กกิ๊กให้แบบคนดูได้แบบว่าฟินไปกับพวกเราในบางซีนครับก็จริงส่วนตัวเราสองคนคือรู้จักกันมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็สนิทกันมาอยู่แล้วอยู่ในแก๊งเดียวกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ต้องเวิร์กกันมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างตอนเวิร์กช็อปเองพอเราอ่านบทแล้วก็พอเราลองซ้อมบทกันจริงๆเนาะมันก็เหมือนแบบไหลลื่นไปเองเนาะใช่มันเลยทำให้พอเวลาเราไปออนเซตจริงๆพอ5 4 3 2 1ถ่ายปุ๊บเราก็ปล่อยจอยไปได้เลยไหลไปตามความรู้สึกได้เลยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีฟีดแบ็กที่ดีเนาะจากทีมหลังบ้านอะไรมาก็รู้สึกว่าโอเคครับจริงๆแบบโชคดีด้วยแหละที่พอเรารู้จักกันมันก็เลยทำให้แบบการเวิร์กในซีนอะไรแบบนี้มันทำให้มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนเราไม่ต้องมาเริ่มต้นจากคนที่แบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยครับเราเริ่มต้นมาที่เราแบบรู้จักกันมาก่อนแล้วเราก็แค่มาเวิร์กกับตัวละครพอทั้งคู่เวิร์กกับตัวละครได้แล้วก็แค่เล่นไปตามบทบาทที่ตัวละครมันจะเป็นก็เลยแบบรู้สึกว่าชิลๆครับคือถ้าให้หลุยแบบมองแดเนียลเป็นสีใช่ไหมครับเป้ยคิดว่าน่าจะเป็นสีม่วงแต่แบบเป็นสีม่วงเข้มมากที่เกือบจะเป็นสีดำแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ เพราะว่าคือรู้สึกว่าสีเนี้ยมันดูมีความลึกลับมันดูแบบน่าค้นหาครับคือเป็นสีที่อาจจะไม่ได้สดใสอาจจะไม่ได้แบบป๊อปออกมาจากสีอื่นๆทุกสีแต่ว่าถ้าเราได้มองสีนี้แล้วรู้สึกว่ามันน่าดึงดูดครับในสายตาของแดเนียลนะถ้ามองหลุยแล้วนึกถึงสีอะไรผมว่า
แดเนียลจะนึกถึงสีฟ้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแดเนียลเองอ่ะเขามองเห็นความสดใสในตัวของหลุยอยู่แล้วแบบอาจจะมีด้วยเรื่องหน้าที่การงานด้วยสิ่งที่ตัวหลุยต้องทำอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เขาดูแบบดูเคร่งขรึมดูแบบว่าดูแบบแข็งดูอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมามากเท่าไหร่อาจจะแบบดูเหมือนด้วยที่ความว่าเหมือนตัวหลุยเองต้องอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวแดเนียลเองอ่ะเขาก็ยังมองเห็นความสดใสในตัวหลุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีซีนที่ตัวหลุยกับแดเนียลเนี่ยย้อนกลับไปตอนที่เรียนเตรียมตำรวจเนาะใช่ตอนเตรียมตำรวจตอนนั้นก็คือมันจะเป็นช่วงที่หลุยเนี่ยมีความสดใสมีความแบบว่าดูมีความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัวแดเนียลมองหลุยเป็นสีฟ้าใช่ครับอย่างนี้นี่เองใช่เขาจะไม่มองภายนอกไงเขามองไปถึงข้างในไงใช่ไหมล้ำลึกจริงๆความแตกต่างของตัวละครหลุยกับเป้ยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคาแรคเตอร์เพราะว่าจริงๆแล้วตัวหลุยเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบเก็บเนาะค่อนข้างแบบว่ามีเชิงนิดนึงจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเป้ยเองอ่ะจะเป็นคนที่เป็นคนพูดเก่งเป็นคนพูดเก่งใช่คือเป็นคนพูดเก่งแล้วก็เป็นคนที่พอเวลาแบบถ้าสมมติว่าเป้ยรู้สึกอะไรเป้ยก็จะพูดออกมาอะไรเงี้ยว่าเป้ยรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยมันเลยเป็นความแตกต่างระหว่างตัวหลุยกับตัวเป้ยด้วยครับใช่ส่วนสิ่งที่เหมือนกันหรอสิ่งที่เหมือนกันไม่มีมันมีอยู่ขอยกซีนตอนเรียนเตรียมตำรวจละกันแบบเข้าเมื่อกี้ก็คือมาอีกแล้วใช่ก็คือตอนนั้นน่ะมันจะเป็นความสดใสของตัวละครหลุยเองด้วยความที่แบบว่าตัวเขายังไม่ได้มาทำงานเป็นตำรวจใช่ไหมตอนนั้นเป็นนักเรียนอยู่ก็เลยอาจจะไม่ต้องแบกภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่างไว้บนบ่ามันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันคือเนี่ยช่วงชีวิตของการเป็นเด็กของการใช้ชีวิตไม่ต้องคิดอะไรมากมีความสุขไปกับการเรียนกับการใช้ชีวิตมันเลยทำให้แบบมีความเหมือนกับตัวเป้ยในตอนนี้เพราะว่าเป้ยก็ดูเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตไปตามวัยดูแบบว่ามีความสุขในแต่ละวันในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีเป็นความเหมือนของหลุยในช่วงเด็กกับเป้ยในตอนนี้ใช่คือจริงๆต้องบอกว่าคาแรคเตอร์ของเราสองคนกับคาแรคเตอร์ของตัวละครอ่ะเหมือนสลับกันฟลิปกันเนาะใช่เพราะว่าคือจริงๆพี่ฟ้าน่ะแบบไม่ค่อยพูดพี่ฟ้าเป็นคนชอบฟังเหมือนที่พี่ฟ้าบอกครับแล้วก็ส่วนตัวละครแดเนียลอ่ะจะเป็นคนที่เขาชอบพูดชอบเอ็กเพรสทุกอย่างออกมาผ่านคำพูดผ่านแบบท่าทางสีหน้าแววตาทุกอย่างคือเขาจะเอ็กเพรสออกมาหมดเลยส่วนสิ่งที่เหมือนกันอ่ะเป้ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเป็นห่วงคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะพี่ฟ้าเป็นคนที่มีความหวังดีแล้วก็เป็นห่วงน้องๆทุกคนเลยในรายการด้วยแล้วก็รวมถึงตัวเป้ยด้วยนะครับแต่ว่าการแสดงออกเนี่ยระหว่างพี่ฟ้ากับแดเนียลอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแดเนียลเนี่ยเขาจะแสดงออกมาผ่านการกระทำที่อาจจะแปลกๆนิดนึงอาจจะต้องไปรอดูในซีรีส์ว่าความเป็นห่วงของเขาเนี่ยแสดงออกมายังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าพี่ฟ้ากับแดเนียลเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีอะไรในใจเหมือนกันจะเป็นคนที่มีอะไรในใจเก็บไว้เยอะใช่ประมาณนี้แน่นอนว่าอย่างแรกก่อนภารกิจที่อยากเห็นแล้วว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นด้วยก็คือเป็นซีนที่พวกเราเนี่ยจะได้ทำภารกิจร่วมกันแล้วตอนนี้เพราะว่าแดเนียลเนี่ยเขาเฉลยตัวออกมาแล้วว่าเขาเป็นตำรวจส่วนภารกิจเนี่ยคิดว่ารอบนี้มันต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคู่หูแล้วรอบนี้อาจจะต้องเป็นการแบบค้ายาแบบข้ามชาติ ไปเลยเราจะได้แบบว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็ยากขึ้นแล้วก็จะได้เห็นแบบอะไรหลายๆอย่างความเก่งแล้วก็ความแบบดุดันของซีนมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ใช่คืออยากให้แบบว่าเป็นภารกิจที่เราสองคนได้ทำภารกิจร่วมกันจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูได้เห็นโมเมนต์ของการไปแบบว่าไปเป็นสายลับด้วยกันไปต่อสู้ด้วยกันไปผ่านอะไรมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างภาคแรกใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นเนื้อหาของการที่แบบว่าทั้งสองคนเนี่ยอยู่คนละฝั่งมันเลยทำให้แบบว่าคนดูแบบดูลุ้นไปกับเราว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำยังไงจะแสดงความรู้สึกออกมากันยังไงแต่ว่าภาค2เนี่ยอยากให้แบบว่ามีเนื้อหาของการแบบใช้ชีวิตด้วยกันเพราะว่าเราสองคนก็อยู่ด้วยกันแล้วเนาะช่วยกันใช่วยกันแบบว่าผ่านภารกิจไปด้วยกันแล้วก็อยากให้เป็นภารกิจที่เป็นภารกิจใหญ่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ที่แบบ2คนต้องแบบว่าแบกรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ด้วยกัน2คนแล้วก็อยากให้แบบเป็นฟิลมีแบบว่าข้ามชาติแบบไปต่างประเทศด้วยไปนู่นนี่นั่นด้วยอยากให้แบบมีแบบโลเคชั่นใหม่ๆให้ทุกคนได้ติดตามชมกันใช่ครับ
ก็ยังไง มีคือต้องบอกว่าช่วงที่ถ่ายซีรีส์เป็นช่วงที่เราอัดรายการแล้วก็ฝึกซ้อมในพาร์ทของการร้องเต้นของเราไปด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราแบกรับอะไรแบบเดียวกันทั้งความกดดันจากรายการรวมถึงความกดดันจากการถ่ายทำด้วยครับผมก็รู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำให้เรามีหลายเรื่องที่เราได้มานั่งคุยกัน2คนแล้วก็เป็นหลายเรื่องที่อาจจะมีแค่เรา2คนที่แบบเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับผมพอเหมือนหลังจากเราถ่ายซีรีส์เสร็จใช่ไหมอะไรเหล่านี้มันก็คือยังไม่หายไปก็คือมันก็ยังมีหลายๆเรื่องที่รู้สึกว่าคุยกับพี่ฟ้าเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยมีหลายครั้งเลยที่เรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็นบนรถใช่บนรถเพราะว่าบางทีเนี่ยชอบพูดเฉยๆพี่ฟ้าชอบฟังมันมีวันหนึ่งที่ถึงบ้านแล้วแต่นี่ยังพูดไม่จบขับรถวนขับรถไปเรื่อยๆนี่จะพูดใช่นั่นแหละคือการแฮงเอาท์ของเรา2คนใช่ก็คือการอยู่บนรถเพราะพี่ฟ้าชอบขับรถแต่นี่ถามแล้วนะว่าพี่ฟ้าอยากขับรถไหมก็บอกว่าอยากให้เลยโอเคงั้นขับไปเรื่อยๆวนไปเลยก็ขับวนไปเรื่อยๆใช่วนแต่ก็วนรอบๆแถวบ้านใช่แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆใช่ว่าคือความจริงไม่ใช่คุยกันความจริงก็คือนี่พูดไปเรื่อยๆแล้วนี่ก็ฟังไปเรื่อยๆใช่จริงๆมันก็หลังจากจบซีรีส์ไปมันก็ยังมีอย่างที่เป้ยบอกแหละว่าเราก็มีแบบว่ามีไปแฮงเอาท์กันบ้างไปกินข้าวด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วคือพวกเราอยู่กันกลุ่มใหญ่เนาะใช่ใช่คือเราจะมีเพื่อนๆในกลุ่มค่อนข้างเยอะหลายๆคนแล้วก็ถ้ารวมกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเราก็จริงๆแล้วเราไปกินข้าวด้วยกันบ่อยมากไปแฮงเอาท์ด้วยกันบ่อยมากแล้วก็เวลามีเรื่องเครียดหรือเวลาจะปรึกษาอะไรกันเนี่ยเราก็จะคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วใช่แต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยก็จะมีอย่างที่เป้ยบอกเลยก็เราก็จะมีเรื่องที่แบบว่าเราแบบบางเรื่องที่เราแบบสบายใจที่จะคุยด้วยกัน2คนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ปกติเลยคือตอนนี้แฮปปี้มากคือทุกคนแบบอยู่ด้วยกันแบบเราไม่ได้แบบมีอะไรต่อกันเนาะคือเหมือนกับว่าคือเรามีอะไรเราก็คุยกันมีอะไรเราก็ปรึกษากันเลยมันเหมือนกับว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีหลังจากซีรีส์จบใช่คุณตั้งชื่อผมว่าอะไรเอาจริงไหมไม่ได้เมมเบอร์ไม่คือต้องบอกว่าเป้ยไม่ค่อยเมมเบอร์คนจริงๆเบอร์แม่เบอร์พ่อก็ยังไม่เมมเลยเพราะเป้ยจำได้แล้วเป้ยไม่เมมเบอร์เลยใช่แต่ว่าส่วนใหญ่เราเหมือนจะโทรผ่านแอปพลิเคชันมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นในแอปจะเมมว่าพี่อัลฟาผมว่าคือไม่ได้เหมือนกันเห็นเวลาไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคือปกติเราจะคุยกันในแบบแอปพลิเคชันอยู่แล้วก็คือคุยในแบบว่าในแชทในก็คือโทรออนไลน์อยู่แล้วไม่ได้แบบไม่ค่อยได้โทรเบอร์บ่อยนะแล้วก็จำได้ว่าผมไม่เคยขอเบอร์เป้ยเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีช่องทางในการติดต่อกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องขอเบอร์แต่ว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป้ยเนี่ยส่งเบอร์มาให้ผมนะครับก็คือเป้ยเนี่ยส่งเบอร์มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะไปซื้อเสื้อแล้วเป้ยเนี่ยอยากได้พอยต์ของเมมเบอร์ก็เลยบอกว่าพี่ฟ้าถ้าซื้อเนี่ยส่งบอกเบอร์เป้ยไปนะเพราะว่าเป้ยเป็นเมมเบอร์เป้ยอยากเป็น VIP ไม่อยากเป็น อยากเป็น VIP เพราะตอนนี้เขาเป็น VIP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช่นั่นเป็นครั้งเดียวที่เป้ยส่งเบอร์ให้ผมไม่แต่คือต้องบอกว่าพวกเราอยู่ด้วยกันบ่อยใช่ก็เจอหน้ากันบ่อยก็เลยแบบไม่ได้ค่อยมีความจำเป็นที่จะโทรหากันเท่าไหร่ครับแต่ส่วนถ้าโทรก็เราก็โทรผ่านแอปเพราะอะไรเพราะมันไม่เสียตังค์เดี๋ยวมันฟรีใช้แค่เน็ตใช่ขอบคุณครับ爱情。